ท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เราติดตามการขัดแย้งกันสู้รบกันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลที่อิหร่านนั้นตอบโต้เอาคืนอิสราเอลหลังจากที่อิสราเอลไปโจมตีสถานทูตของอิหร่านในซีเรียนะฮะแล้วนานาประเทศโดยเฉพาะทางยุโรปหรือแม้กระทั่งทางสหรัฐเองก็บอกว่ายืนอยู่ข้างอิสราเอลนะแต่ก็ขอร้องอิสราเอลว่าพอเถอะนะครับก็ให้มันยุติลงแค่นี้การประชุมที่น่าสนใจของทางฝั่งอิสราเอลก็คือการประชุมกับคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลซึ่งหลายฝ่ายจับตามองกันว่าที่สุดแล้วเนี่ยการประชุมของคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลจะมีมติออกมาว่ายังไงตอบโต้หรือไม่ตอบโต้นะฮะก็ปรากฏว่าผลของการประชุมไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าที่สุดแล้วที่ประชุมตัดสินใจยังไงแต่ว่าเลขาธิการกองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลชื่อนายพลเฮอร์ซี่ฮาเลวีบอกว่าอิสราเอลจะตอบโต้อิหร่านอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลหลีกเลี่ยงการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเพราะว่าเกรงว่าจะทำให้สงครามขยายตัวเป็นวงกว้างวันก่อนหน้านี้นะทางนายพลฮาเลวีเดินทางไปเยี่ยมฐานทัพอากาศในวาติมทางตอนใต้ของอิสราเอลแล้วก็ให้สัมภาษณ์ที่นั่นนะฮะสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานว่านายพลคนนี้ส่งสัญญาณจะตอบโต้อิหร่านตอนนั้นเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ด้านหลังเป็นเครื่องบินขับไล่ F-35 พอนายพลคนนี้ออกมาพูดแบบนี้ระดับนายพลนะครับท่านผู้ชมฮะออกมาพูดแบบนี้ก็เลยหวั่นเกรงกันว่าเอาแล้วหลังจากนี้ไปนะฮะหลังจากนี้ไปความตึงเครียดจะเกิดขึ้นในภูมิภาคของตะวันออกกลางถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเองก็บอกนะฮะเตือนไปยังผู้นำของอิสราเอลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูว่าไม่ควรที่จะไปตอบโต้กับอิหร่านแล้วน่าจะพอแค่นี้นะแล้วก็บอกด้วยว่าสหรัฐก็จะไม่สนับสนุนการตอบโต้หรือไม่สนับสนุนทางทหารให้กับอิสราเอลถ้าหากว่าจะมีการไปตอบโต้กับอิหร่านผู้นำประเทศต่างๆเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้แทนระดับสูงของสหภาพยุโรปด้านนโยบายต่างประเทศประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเองก็ตามนะฮะหรือว่าอีกหลายๆประเทศก็พยายามที่จะยับยั้งการต่อสู้กันครั้งนี้ของอิสราเอลแล้วก็อิหร่านแม้ว่าล่าสุดอิหร่านนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านได้มีการต่อสายพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนายหวังอี้นะครับโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านบอกว่าจุดยืนของอิหร่านก็คืออิหร่านมีขอบเขตจำกัดและสิ่งที่ทำก็ดำเนินการเพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้นและอิหร่านก็คิดหรือตระหนักอยู่เสมอถึงความตึงเครียดในภูมิภาคนี้นะฮะยินดีจะใช้ความยับยั้งชั่งใจแล้วก็ไม่มีความตั้งใจที่จะให้สถานการณ์มันบานปลายออกไปมากกว่านี้นี่นะฮะในขณะที่นายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็บอกกลับไปว่าจีนเชื่อว่าอิหร่านน่าจะรับมือกับสถานการณ์ในขณะนี้ได้ดีและอิหร่านน่าจะหลีกเลี่ยงความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้นี่นะฮะคืออิหร่านก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนไปกับทางจีนว่าที่เขาทำไปเนี่ยข่าวคราวเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในประเทศเดนมาร์กนะครับกลางเมืองหลวงกรุงโคเปนเฮเกนไฟไหม้ตลาดหลักทรัพย์เก่าแก่อายุ399 ปีนะอีก1 ปี400นะครับนี่ไฟไหม้ในเวลากลางวันนะครับเวลากลางวันตอนเช้าของบ้านเขานะครับไม่ได้ไหม้กลางคืนนะไฟลุกไหม้โหมอย่างรุนแรงประชาชนที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็ยืนดูแล้วก็เจ้าหน้าที่ประชาชนก็เร่งขนย้ายภาพวาดเก่าแก่นะอายุ300 กว่าปีนะครับในอาคารนี้ออกมานะครับนี่ยืนดูกันนะครับชาวเดนมาร์กจำนวนมากยืนมองสถาปัตยกรรมเก่าแก่ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงโคเปนเฮเกนอยู่ใกล้ๆกับอาคารรัฐสภานะครับแล้วก็ใกล้กับพระราชวังคริสเตียนบอร์กนะครับไ
ไฟไหม้จนกระทั่งยอดปลายแหลมสูง 54 เมตร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์มังกร 4 ตัวหางพันขึ้นไปถึงปลายยอดนะครับเป็นมงกุฎปลายยอดเป็นมงกุฎและมีมังกรพันกันไปนะครับมีมังกร 4 ตัวนะครับไฟไหม้จนกระทั่งอาคารปลายแหลมเนี่ยพังถล่มลงมาครับบางคนเนี่ยเห็นจากข่าวเนี่ยบางคนยืนดูแล้วร้องไห้เลยนะร้องไห้ทำอะไรไม่ได้ไหม้จนหมดจนพังถล่มนะฮะนี่อาคารนี้ท่านผู้ชมฮะอาคารชื่อบอเซนสร้างเมื่อปีพศ 2168 นะครับ 2168 ในศตวรรษที่ 17 เมื่อ 399 ปีก่อนเอาปีนี้ปี 2567 อีก1 ปี400 ปีนะยังไม่ทราบสาเหตุนะนี่ก็เลยนึกถึงเหตุการณ์สงกรานต์เมื่อ5 ปีก่อนนะฮะที่มีไฟไหม้มหาวิหารนอตเทอร์ดัมของฝรั่งเศสกลางกรุงปารีสมหาวิหารนอตเทอร์ดัมเนี่ยเก่าแก่กว่านี้อีกนะ850 ปีก็เสียใจแทนเขานะฮะพอไหม้แล้วมันไปเลยความเก่าแก่ถูกเผาผลาญไปจนหมดสิ้นจะกี่ร้อยปีก็ตามแต่เจอไฟเนี่ยจบนะนี่นะฮะท่านผู้ชมครับที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปรากฏว่าวันนี้วันพุธนะฮะเมื่อ2 วันก่อนมีฝนตกลงมาอย่างหนักขนาดไหนเนี่ยหนักขนาดที่ว่า2 วันก่อนฝนตกลงมาเนี่ยปริมาณฝนพอๆกับฝนตกตลอดทั้งปีครับโอ้โหปรากฏว่าน้ำท่วมใช่ไหมตกมาตั้งแต่คืนวันจันทร์ทำให้เกิดน้ำท่วมขังที่นครดูไบและก็กรุงอาบูดาบีเมืองหลวงของ UAE จนเป็นอัมพาตทั้งเมืองประชาชนต้องหนีน้ำจากชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าไปอยู่บนที่สูงเขาบอกว่าตอนบ่ายๆเนี่ยวันจันทร์นะตอนบ่ายๆท้องฟ้าก็แจ่มใสเป็นปกติดีนะฮะแต่พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละคือวันจันทร์โอ้โหฝนถล่มลงมาดูสิฮะนี่ในห้างนะในห้างโอ้โหศูนย์อุตุนิยมวิทยาของ UAE บอกว่าสภาพอากาศจะแปรปรวนไปจนถึงวันพุธนี่ถนนหนทางน้ำท่วมไปหมดเอาคิดดูแล้วกันเมื่อกี้ภาพแรกเนี่ยเป็นภาพสนามบินเนี่ยเขาต้องยกเลิกเที่ยวบินประมาณสัก50 เที่ยวอะเพราะขึ้นลงไม่ได้โอ้โหแล้วก็ในโลกออนไลน์ของที่นั่นมีการส่งต่อคลิปให้เห็นว่าสถานการณ์นั้นหนักหนาสาหัสขนาดไหนนี่ฮะเครื่องบินเนี่ยแล่นฝ่ากระแสน้ำไปเลยยังกับเรือเลยใช่นี่สนามบินนานาชาติดูไบนะครับนึกว่าภาพเก่าดอนเมืองเมื่อปี54โอ้เหลือเชื่อนะไฟไหม้สนามบินนี่มันเหลือเชื่อมากนะนี่น้ำท่วมไม่ใช่ไฟไหม้น้ำท่วมยังบินน่ะโอ้โหไปหาคือย้ายที่ไปหาที่ย้ายนะฮะเครื่องยกเลิกเที่ยวบินประมาณ50 เที่ยวทางการของที่นั่นนะพยายามสูบน้ำออกจากสนามบินสูบน้ำออกจากถนนนะครับแต่ว่าสถานการณ์ค่อนข้างหนักวัดปริมาณน้ำฝนได้ประมาณ80 กว่ามิลลิเมตรนะครับค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนต่อปีประมาณ100 มิลลิเมตรโอ้โหนี่ล่อไป80แล้ววันเดียวเกือบตลอดทั้งปีเกือบตลอดทั้งปีแล้วพอตอนค่ำวัดได้เกินใช่ไหม120 มิลลิเมตรเกินทั้งปีจริงๆเหลือเชื่อนะความเหลือเชื่อมันเกิดขึ้นที่เขาอธิบายให้ฟังก็คือว่าฝนตกหนักใน UAE ประเทศแถบทะเลทรายเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติเพราะโดยทั่วไปเนี่ยนะถ้าฝนจะตกก็จะเป็นครั้งเป็นคราวนะในช่วงเดือนที่มีอากาศเย็นลงนี่นะแล้วก็เมื่อเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ไม่มีระบบระบายน้ำเรื่องของการจัดการน้ำท่วมคือเขาไม่ค่อยเจอสภาพแบบนี้ใช่พูดง่ายๆนี่นะแล้วเสียหายมากใช่แล้วก็ไม่ใช่ UAE ประเทศเดียวนะฮะที่เจอกับสภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้บาห์เรนเองก็เช่นเดียวกันบาห์เรนก็เจอกับฝนตกหนักน้ำท่วมคูเวตกับซาอุดิอาระเบียก็ประกาศเตือนให้ประชาชนเตรียมรับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองและฝนที่จะตกหนัก
จนถึงวันพุธนี่นะฮะ งงเลย อ่า ผมว่าเขาไม่เคยมีระบบป้องกันน้ำท่วมเลย ใช่ เพราะน้ำไม่เคยท่วมใช่ไหม น้ำไม่เคยท่วม ระบบป้องกันน้ำท่วมก็ไม่มีแล้ว ใช่ ปกติบ้านเมืองของเขาเนี่ยอากาศร้อนท่านผู้ชมฮะและยิ่งเกิดขึ้นกับดูไบสนามบินดูไบอ่ะเวลาอย่างเราจะไปเที่ยวยุโรปนะหลายไฟล์หลายคณะทัวร์ก็ต้องไปต่อเครื่องที่ดูไบอ่ะใช่ไหม ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจับตามองมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะมีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่โอมานมีคนเสียชีวิตไปถึง18 คน โอ้โห แล้วก็ใน18 คนนี้นะฮะเป็นเด็กนักเรียนสัก10 คน เพราะว่ารถที่รับส่งนักเรียนมาเนี่ยถูกกระแสน้ำพัด โอ้โหตายยกคันเลย เกิดที่โอมานก่อนแล้วก็ทางบาเลนทาง UAE ทางกาตาร์เขาก็มองแล้วว่าเฮ้ยถ้าจะไม่ดีละที่สุดแล้ว UAE ก็เกิดน้ำท่วมจนได้ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ